ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนัทตัวแทนจาก Ideal Group Channel ครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูหนึ่งในหัวข้อของ Renewable Energy ครับซึ่งคือการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยโซลาร์เซลล์นั่นเองครับว่ามีกี่รูปแบบการทำงานนะครับและก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมหากท่านผู้ชมชอบคลิปของ Ideal Group Channel นะครับก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับโซลาร์เซลล์นะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีสารกึ่งตัวนำมีความสามารถในการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบบนสารกึ่งตัวนำนะครับให้เปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ครับโดยกระแสไฟฟ้าที่ได้จะเป็นกระแสตรงนะครับซึ่งการจัดนำมาใช้งานนั้นจำเป็นที่จะต้องมีอินเวอร์เตอร์ที่จะแปลงกระแสไฟฟ้ากระแสตรงนั้นให้กลายเป็นกระแสสลับเสียก่อนเพื่อที่จะใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านต่างๆได้นั่นเองครับโดยกระแสไฟฟ้าที่ได้จากการไฟฟ้านั้นจะเป็นกระแสสลับครับโดยหลักการทำงานของโซลาร์เซลล์ที่ถูกติดตั้งในแผงโซลาร์นะครับรูปแบบการทำงานคือพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้ในช่วงเวลากลางวันนะครับซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเมื่อไปกระทบสารกึ่งตัวนำของโซลาร์เซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์จะทำการถ่ายเทพลังงานให้กับอิเล็กตรอนนะครับเคลื่อนที่ไปรวมตัวกันที่ขั้วลบของแผงโซลาร์และช่องว่างหรือโฮลบนแผงโซลาร์เซลล์ครับจะถูกเติมเต็มด้วยอิเล็กตรอนจากขั้วบวกของแผงโซลาร์ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นได้ครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนที่ไม่สามารถผลิตใช้งานได้ตลอดเวลาครับเพราะแสงอาทิตย์ที่ใช้ในการผลิตนั้นไม่เหมือนกับพลังงานชนิดอื่นๆที่สามารถผลิตได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าหากเราต้องการนำไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับมาใช้เป็นพลังงานหลักแล้วเราต้องคำนึงถึงการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ในช่วงเวลากลางคืนหรือช่วงที่ไม่มีแสงแดดด้วยครับซึ่งอุปกรณ์ที่จะกักเก็บไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่นั่นเองครับจึงทำให้การติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบดังนี้ครับคือระบบ off grid ระบบ on grid และระบบ hybrid ครับเราจะดูกันสั้นๆนะครับว่าระบบ off grid ก็คือระบบปิดที่ผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์โดยไม่มีการเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงครับหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยระบบนี้เหมาะกับสถานที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงไม่คุ้มค่าที่จะเดินสายไฟยาวๆนะครับเนื่องจากมีการใช้ต้นทุนที่สูงครับข้อดีก็คือเป็นระบบที่ไม่ต้องง้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลยสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เองครับแต่ข้อเสียก็คืองบประมาณสูงเพราะต้องใช้แบตเตอรี่มาใช้ในการกักเก็บไฟและต้องคำนวณไฟฟ้าให้ถูกต้องนะครับเพื่อให้ได้ใช้งานได้อย่างตลอดเวลาถัดมาครับคือระบบ on grid ครับหรือระบบแบบเชื่อมต่ออิงกับระบบของการไฟฟ้าครับข้อแตกต่างจาก off grid นะครับก็คือก่อนการติดตั้งนะครับจะต้องทำการติดต่อการไฟฟ้านะครับเพื่อที่การไฟฟ้าครับจะได้นำหม้อแปลงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมาทำการติดตั้งให้ครับซึ่งจะสลับซับซ้อนกว่าระบบ off grid นะครับแต่ในปัจจุบันนะครับส่วนมากที่ขายกันที่จะติดตามหลังคาบ้านทั่วไปนะครับจะเป็นระบบแบบ on grid ครับโดยที่จะมีแบตเตอรี่หรือไม่มีแบตเตอรี่ก็ได้ครับผู้ได้เข้าใจง่ายๆก็คือระบบนี้จะมีการเชื่อมต่อกับการไฟฟ้าด้วยนั่นเองครับในวันที่กระแสไฟฟ้าผลิตได้ไม่เพียงพอจากโซลาร์นะครับระบบก็จะทำการดึงกระแสไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับมาใช้งานทดแทนครับผมและระบบสุดท้ายครับคือระบบไฮบริดหรือแบบผสมนั่นเองครับเป็นระบบที่นำเอาระบบ on grid และ off grid มารวมกันคือจะมีระบบแบตเตอรี่มาสำรองพลังงานใช้ในเวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์และสำหรับกรณีที่เมื่อมีแสงอาทิตย์แล้วผลิตกระแสไฟฟ้าได้หากกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้มีมากกว่าที่จะนำมาใช้ระบบก็จะนำกระแสไฟฟ้าส่วนนั้นเนี่ยชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่ครับเพื่อนำมาใช้งานได้ต่อในช่วงเวลาที่กลางคืนอย่างเช่นว่าการผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นั้นไม่สามารถทำได้ระบบก็จะนำเอากระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่มาใช้หากยังไม่เพียงพอระบบก็จะไปดึงไฟฟ้าจากระบบการไฟฟ้าเนี่ยครับจำหน่ายเข้ามาชดเชยอีกทีหนึ่งครับผมโดยปัจจุบันแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ประเภทครับก็คือโมโนคริสตัลไลน์โพลีคริสตัลไลน์และแผงโซลาร์เซลล์ชนิดฟิล์มบางครับซึ่งทั้ง3ชนิดนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมสามารถไปดูได้โดยในปัจจุบันนี้นะครับได้มีการคิดค้นโซลาร์วินโดว์ซึ่งคือเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์แบบโปร่งแสงขึ้นมาครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาเพื่อให้สามารถมองทะลุผ่านแผงโซลาร์เซลล์ได้มีลักษณะใสคล้ายกับกระจกมีการออกแบบให้สามารถดูดซับพลังงานในช่วงคลื่นแสงของรังสีอื่นๆได้นอกเหนือจากรังสีแสงสว่างเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าครับโดยในอนาคตเทคโนโลยีนี้จะเข้ามามีบทบาทแทนที่โซลาร์เซลล์แบบทึบแสงก็คือแบบที่กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้เนี่ยครับ3ตัวเพราะมีความเหมาะสมต่อการติดตั้งอุปกรณ์ลงบนพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตามกระจกของตึกนะครับหรืออาจจะเป็นกระจกของรถยนต์โดยนักวิจัยมากมายนะครับให้ความสนใจต่อโซลาร์เซลล์ประเภทนี้ครับและได้พยายามเพิ่มประสิทธิภาพโดยการใช้เทคโนโลยีและการผลิตและวัสดุที่แตกต่างกันครับเพื่อที่จะสามารถนำไปใช้งานจริงได้ในทางการค้าที่ก็จะรู้จักกันในชื่อ Solar Window ตัวนี้นี่แหละครับแม้ว่าในปัจจุบันนะครับประสิทธิภาพของ Solar Window นั้นจะมีค่าน้อยกว่า 10% และราคาสูงเกินกว่าที่จะลงทุนแต่หากเทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาขึ้นจนมีความเหมาะสมนะครับก็
ก็จะสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างมากเลยครับในอนาคตและเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองครับรางวัลเจมส์ไดสันอวอร์ดครับก็คือรางวัลด้านการออกแบบระดับนานาชาตินะครับที่จะให้รางวัลสนับสนุนแก่วิศวกรรุ่นใหม่ๆนั้นผู้ชนะนะครับได้แก่โปรเจกต์ Aureus ครับหรือโปรเจกต์การผลิตแผ่นโซลาร์พาเนลนะครับจากเวสต์ครอปซึ่งก็คือผักเสียหรือพืชผลผลิตที่ไม่สามารถนำไปขายได้นั่นเองครับโดยผู้คิดค้นนะครับโซลาร์เซลล์จากผักเสียคนนี้คือนายคาวีเอเรนแมกกุยนะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยเป็นชายชาวฟิลิปปินส์ครับอายุ 29 ผู้ชนะรางวัลเจมส์ไดสันอวอร์ดตัวนี้ครับโดยที่มาของชื่อโปรเจกต์นะครับ Aureus คือสีของแผงโซล่าที่ได้จากผักเสียนั้นเหมือนกับสีของแสงออโรราซึ่งคือแสงเหนือนั่นเองครับแผงโซล่าของคุณคาวีนะครับจะแตกต่างจากแผงโซล่าในรูปแบบทั่วๆไปนะครับก็คือที่เป็นแบบทึบแสงแผงโซล่าผักเสียนะครับจะเป็น vegetable polymer sheet นะครับที่สามารถโค้งงอหล่อขึ้นรูปและสามารถประกบติดได้ครับสามารถขึ้นรูปได้ในแบบที่เราต้องการเลยและยิ่งไปกว่านนั้นครับแผงโซล่าจากผักเสียนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องการแสงอาทิตย์โดยตรงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าครับแต่สามารถรับรังสี UV จากแสงอาทิตย์ในวันที่มีเมฆมากได้อีกด้วยถึงแม้จะโดนเงาของตึกอาคารอื่นบางแผงโซล่าจากผักเสียนี้ยังคงสามารถรับแสง UV และสามารถนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ครับโดยแนวคิดแผงโซล่าจากผักเสียนี้มาจากตัวองค์ประกอบทางเคมีครับที่อยู่ในตัวพืชและผักที่สามารถเปลี่ยนแสง UV ให้กลายเป็น visible light หรือแสงที่ตามนุษย์สามารถมองเห็นได้ซึ่งสามารถใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้แบบเดียวกับโซลาร์เซลล์ในรูปแบบปัจจุบันครับซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะในอนาคตการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมนะครับที่มีการส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาสู่การผลิตกระแสไฟฟ้านะครับแบบที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับผมยังไงถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับกับผมรบกวนท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปใหม่ๆที่จะออกมาในทุกๆสัปดาห์ครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับผมนัทตัวแทนจาก Ideal ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ